the jungle, just so then you can actually try and set yourself up here. So the Cassante, we mentioned that matchup there as well. A lot of pros do think that the Renekton is very strong in the Cassante. ลืมไปเลยว่าปิดเสียงแล้วตัวโอเวอร์เลยไม่นั่นไม่ becomes a bit ดี more 50-50 than most people think. กลับ And มา we อี get ก the รอบนึง Ahri นะครับ locked in here, and the Lee Sin for Levi. So finally, after all the hype around this pick, we are going to see a carry jungler ไปลุยกันเกมที่2ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าคู่ที่2 I like it. I think especially for Levi, like this is a pick that's massive for this guy. ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีด้วยนะเกมเจอ LLL ครับผมมาช้านิดนึงขอไปด้วยเนาะพิกแบนนะครับตัวแบนมีพ็อกกี้โอลาฟเนโก้นี่น่าจะแบนออโต้แล้วมั้งเกมแรกเลยเนโก้น่าจะเป็นแบนออโต้แล้วเนี่ยได้เป็นออโต้แบนตัวลัมเบิลแล้วก็จาวานนะครับส่วนทางนั้นLLLแบนเป็นวิกเตอร์อินเดราบอคายแจ็คก็ท็อปเลนครับท็อปเลนเจอกันระหว่างเลกันกับคุณตีสตีป่าเจอกันระหว่างลีซิงกับโอ้น็อกเทิร์นเฮ้ยงานนี้ผมว่าสนุกผมโฟกัสน็อกเทิร์นแน่เลยก็เลนกลางเจอกันระหว่างอาลีกับโอเลน่านะครับบอทเลนเป็นเอดีไปสากับเร็วแล้วก็ตัวเลี้ยวเป็นยากกับราคานะครับคู่นี้มาด้วยกันตัวราคามันง่ายตรงมันเข้าได้มันออกได้เท่านั้นนั่นเหมาะกับการทำจังหวะ We've got good setup on our bot side thanks to this rel as well that we can try and play through. So, and even obviously Renekton providing that point and click CC for Lee. So lane setup across the board, which is the best moment for Lee Sin to be brought out. But the question remains of like, how do you try and play these team fights? Because once Nocturne hits 6, these dive compositions require a lot of communication, a lot of coordination. And Nocturne persuades that because he's able to just go, hey, you can't see what your team's doing. You don't really know what direction people are coming from. And if you're able to provide that disruption, that could be the moment where Loud are able to strike back. Yeah, I think this is going to be definitely a little bit more kind of ตอนนี้ทั้ง scrappy in the early 3 คน stages for ยัง GAM, อยู่ especially. ใน They're ลิ going ส to ต์ want นะ to ครับ try แต่ and make ว่า these things happen. But น่าจะ like we saw in น่า that จะ first คลิป game, อื่นกัน if it doesn't go well, เพราะงั้นเขา and you ค start ง to จะ fall ไม่มา behind, they did look a little bit like a fish out of water. They didn't really know exactly where they needed to go. ไม่เป็ So นไรให้เขา have to เล่น make เก sure ม that they กั can นต่อ bounce back solidly. It's not the end of the world. เขาก็นั่งดูอยู่นะ This best of 3, ผม but ก็ it ยังไลฟ์ definitely ไม่ดี doesn't help them with their chances of moving on to the Swiss เขาก็ stage. นั่งเล่น I mean, especially you kind of end up เดี๋ยว with a situation where รอตีว่างเมื่อไหร่จะค่อยไปแจม 4-7 who will go up against the guys who เล่ not น playing คงรอจบก่อนนะครับ going up against the guys who not คืนนี้คงได้ไปแจม both sides losing. So โอ้เร็วโดดขึ้นไปเลย how it goes, but เอาจริงนะมันเสี่ยงมากนะครับการโดดการที่เร็วโดดขึ้นไปเพราะถ้าถ้าอีกฝั่งมันอีกฝั่งจะอินเวดเลสกันจริงๆแล้วไปแค่เอก็เร็วตรงนั้นเร็วหนีไม่รอดนะไม่ต้องเสี่ยงนะ You're looking at the ball delivery system the Croc will offer with เร็ว Tinos. เดินขึ้นมากลาง And น่า a จะ lot of ช่ people วย don't แต่ realize ถอย is กลับ that ไป like ละ if you start the animation of the ultimate, it will carry past the ตัว area of the น็อก ball เทิล coming เริ่ม back to Orianna. เลสนะครับ So a lot of that combo is going to be a case of Tinos trying to time that เริ่ม correctly บู as Croc sends himself in and being that big engage tool. See what they can make of it, of course, but for the moment, of course, if you want to connect your League of Legends account with your ก็ Prime ขึ้น Gaming, อยู่กับ these ว่า are ตัว graphics อาริจะ exclusive โปกได้หนักขนาดไหน experimentation ไม่งั้นเดี๋ยวน่าจะโดน Get โปก yourself a หนัก nice กว่าเดิ little ม bit of a freebie. แป๊บเดียวหาเลือดหายไป 200 You แล้ว know, you can get a lot of different stuff for Prime Gaming, so always check it out. So we can see what they kind of go for. วอร์ดบลูมีวอร์ดบลูนะครับแล้วอีกฝั่งน่าจะรู้แล้วว่าลีซินอยู่ What's บ the ลูนะ craziest thing you're thinking? การมีวิชั่นกับ Yeah, การ it was สั on ง Mumu เกต yesterday in ค the นว่าไป WQS, ไหน which ก็ wasn't technically world. เป็น So เรื่อง I จะเป็น mean, นะ I'm ครับ still เวิล waiting for the Senate to come out. I've just heard awful things about that. She's doing at the moment. ปากมันไปยาวๆครับกว่าจะบวกไอทีคงเลเวล2เลเวล3กว่าจะเลเวล3เลเวล2ก็คงโกกันไปเรื่อยๆอีกฝั่งเป็นเรียวเป็นเร็วที่ถึกด้วยแล้วอีกฝั่งเป็นตัวราคาที่โดดเข้าโดดออกได้น่าจะอีกนะ Definitely a lot still to try and figure out and experiment with. โอ้ And น่ากิน also หนัง we ไก่ kind ด้ of วย have the usual one, which is like there's หนั always งไก่ one มา pick กิน that pops up in play-ins, and you're like, this is so broken. And then we get to the main stage, you're like, this is useless. Yeah, Tryndamere. I remember that 2020, 2021 I mean, Tryndamere. Mumu last year as well. Mumu last year. It does feel kind of fun though. I like the kind of testing grounds, if you will, of the play-ins to kind of see what we might or might not see. But so far, it's been pretty standard. I think that we should be seeing a lot of Renekton and a lot of Orianna as we go through the play-ins and even the main stage. So เพราะว่าเกมที่แล้วของ PSG เลนบนจะเป็นตัวยิงไกลก็เลยดูกดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าพอเป็นเกมนี้เป็นตัวตีใกล้ทั้งคู่ก็จะออกแนว
เขาฟาร์มกันค่อนข้างเยอะนะไม่มีการตีกันสักเท่าไหร่เพราะถ้าเข้าทีก็คงมีคนตายกันเลยมันมีพิดิกระหว่าง GAM กับ LLL นะครับรู้สึกว่า LLL จะค่อนข้างเยอะกว่าใช่ไหมลืมแล้วเดี๋ยวดูโหวตนะดูโหวตดิ LLL เยอะกว่า 61% นะครับ61กับ 39% นะถือว่าสูสีนะไม่เยอะกว่าขาดเหมือน PST นะครับ LL มีเปอร์เซ็นต์มากกว่า 60%เอ้าเจอกลางโดนพุ่งตามไปแล้วตัวคิวนะโอ้โหดาเมจน็อกเกอร์มันแรงกว่าเสีย8ครับโดนบีบจะต้องเสีย8นะเพราะว่าเร็วมากถ้าเกิดอยู่เฉยอีกหน่อยน่าจะโดนรวบไม่รวบมันต้องเลเวล6นี่หว่าแต่ว่าจะโดนable to back away. Croc unfortunately have to burn that flash just because you had that push from GAM on that bot side, able to lean in to try and help out. ไม่ต้องเกินถอยก็ปูก็เป็นของจริงๆ taking a little bit of damage, but will give the opportunity for at least with the push here, Levi to get the double. มันน่าเสียเท่ากันนะแต่ว่าโดนโป๊กหนักกว่า So you just hit 6 that little bit later. You delay that effect. ปู2เลนครับบนล่างเสียหมดเลย relevant in these lanes and in these fights. ก็ไดวิชั่นหน้าลิฟต์กับหน้ามังกร explosive a start as they had for Loud in the first game as we see Kiaya going for a little bit of a cheeky trade to get that demolish proc up on that top side, but little by little, bit by bit, that's the power of the top laners as well. We see it so often that you kind of need to always be in that lane. If you go for a bit of an unfavorable reset, you're going to lose a plate or two because of demolish and how strong it is. So right now, it just feel like Kiaya goes feel comfortable in this one. He really wants this turret plate, but he needs to be very careful with how he goes for. He's taking too many turret shots. He has to flash, and that's the thing. ถ้าเกิดไม่แฟลชออกโดนคุณตียกน่าจะมีตายเลยทีเดียวคนเดียวใช่ไหมครับใช่ครับคนเดียวครับแต่ว่าอีกฝั่งเขาก็นั่งฟังอยู่นะนั่งฟังอยู่ทิศนะแต่ว่าเขานั่งเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วผมก็มาอีกเกมมันค่อนข้างใช้ในการพูดคุยระดับหนึ่งด้วยผมก็เลยไม่อยากจะรบกวนพวกเขาแล้วก็เปิดเสียงเขาด้วยรอไปหนึ่ง We shall see. เดี๋ยวนะตัวดาเมจของไลตันรักเหรอ abilities before you really try to go for something and ไปเจอกันโอ้ Sales just being a little bit of a nuisance to try and make sure he has full eyes on Levi and that's kind of half the battle when it comes to something like โอเคโอเลน่ากับตัวคุณตีหรือ6นะครับ most of the time they do have a much more muted impact of how they can kind of affect the game. Yeah, I think that's where at the moment you're trying to keep track, but there's been no real funny business when it comes to path, right? It's been full clear, reset, go back to your camps on either side of the map that are respawning. So everyone kind of aware of what the enemy jungle is. หายไปเวฟนึงนะครับตัวเลนล่างหายไปเวฟนึง GAM getting push on bot side makes it very difficult for Loud to respond in a lot of ways to this. So โดนแทงแต่ก็เท่านั้นนะ because he knows, hey, ไม่ได้จัดการขนาด โอเค ครับเลยตัวบูฟังบูเปิดมังกรนะเลยทีมเปิดก่อนนะครับแล้วคิดว่าน่าจะปล่อยแล้วไม่ทันละเพราะว่ามาทั้งเลนกลางแล้วก็เลนล่างมาทีเดียว4ตัวเลยก็คงไม่มีใครมาคอนเทสเตอร์มังกรตัวแรกนะครับเป็นมังกรลมมังกรตัวที่2มังกรดินว้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมพีดิ้งมังกรไฟไปดีกว่าผมพีดิ้งมังกรไฟว่ามันตายเยอะที่สุดมันออกแค่ตัวเดียวเองเหรอ2เกมออกตัวเดียวเองเหรอผมทำไงอ่ะI think it's level 6 for this GAM bot lane when they get access to the Magna Storm and of course the ultimate from the Kai'Sa. That's when this it's level 6แล้วรีซีเลเวล6แล้วผมว่าจะมีคนทำ if you can keep up the pressure on Loud, that's where they really start to struggle, especially pre 20 minutes. ตัวเดียวเกมนี้มังกรไฟมีตัวเดียว They're not great at trying to find พีดิ้งไปมังกรไฟมากสุด trade โดน objective ตี A ตัว with เดียว objective B. So if you're actually in a position where say แล้ว now แต่ดวง 7 minutes เนาะ you're มัน looking for ไม่สามารถกำหนดได้นะครับเพราะเกมไหนมีมังกรตัวแล้วแต่ดวงต่อให้เป็นไลออดก็แล้วแต่ดวงคีปโดนดันติดแต่ว่าเก็บได้ทุกตัวเลยก็คนแข่งเวิลด์ก็จะประมาณนี้นะครับเขาจะรู้ว่าควรเก็บตัวไหนควรยิงตัวไหนจะได้เมจอะไร We'll just wait and see. It's going to be quiet, I think, for the next few minutes. We will have a rift spawning in 30 seconds, but เห็นเป็นเลข6ได้ไงวะ the pressure for GAM does feel 2สตาร์ทโดนทุกเข้าป้อมลากเข้าป้อมเพิ่มตายครับเรียบร้อยอ๋อนี่เองที่คอมโบน่าเกลียดอย่างที่คุณแมนเขาบอกเมื่อเกมที่แล้วนะที่เป็นคอมโบน่าเกลียดนะโดนฟุกพื้นยกเข้าป้อมแล้วจากนั้นก็ตามไปเตะขาดป้อมให้มันลึกกว่าเดิม
สุดท้ายพุ่งหนีไม่ได้พุ่งหนีไม่รอดต่อให้พุ่ง2 รอบก็หนีไม่รอดแล้วยิ่งตัวน็อกเทิร์นกดอันติยัดเลยนะตัวน็อกเทิร์นกดอันติยัดก็พุ่งเข้าใส่เลยนะครับอันติของน็อกเทิร์นคือการปิดไฟแล้วสามารถพุ่งไปได้ไกลที่สุดเท่าที่ระดับหนึ่งประมาณครึ่งแมปเท่านั้นแหละผมไม่ตามถ้าตามก็ใจกล้าเกินแต่ว่าลิฟต์แคนเซิลนะครับคิดว่าน่าจะเสียน่าจะเสียป่ะเสียครับตัวรีซินเก็บลิฟต์อยู่เสียลิฟต์ให้อีกฝั่งด้วยเสียเยอะไปหรือเปล่าแค่เก็บคิวได้ก็เหอะแต่ว่าตัวพวกอะไรพวกนี้มันเสียไปเยอะๆไม่ดีนะถึงก็หนีมาเลนล่างเลยเหรอเฮ้ยโอเคโดยก็หนีมาเลนล่างโดนยกครับโดนจริงไงโดนเผาแต่ว่ารับด้วยโอ้ออกนอกป้อมทันนะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดซาย่ากดอันติแล้วยังไม่ออกนอกป้อมผมว่ามีด่าเลยหน้ามึงไม่แทงป้อมไม่คุณหน่อยเหรอเลนบนก็โดนคาป้อมเหมือนกันครับโดนแกงคาป้อมเลยนะโดนรวบด้วยอันติแต่ว่ายังรอดไม่มีคนตามต่อต้องบอกว่าเป็นตัวบางหมดเลยมากกว่าโอเคตัวเรียวรับป้อมให้ครับแทงป้อมให้แทงไม่ได้นิดหน่อยยิงนัดนึงเรียบร้อยexecution there with the Lee Sin Q, but it took a hell of a lot longer than GAM needed. I wasn't sure if GAM was moving towards topside with the ultimate, just trying to help out in that regard, because I think if you end up a croc there, they're not able to do much. Didn't want to lose out on the mid plates though. Two catties. So at the moment, you get a good amount of the wave as well, because Root and Seos are up here. So yes, it's kill for a kill, but Loud still responding. พยายามจะโอ้โหกดสกิลไม่โดนละครับยกโดนนะครับ1 ครั้งโดนชามแต่ว่าอีกฝั่งกดโนสปีดเลยเนาะเป็นตัวสกิลนะครับเป็นสกิล E นะซึ่งกดแล้วจะมีโอกาสวิ่งเร็วยังความเร็วการโจมตียังไม่ถึงนะครับถ้าความเร็วการโจมตีถึงมันจะเปลี่ยนเป็นการหายตัวแทนแต่ว่าตัวไอ้สะยังความเร็วการโจมตีไม่ถึงแต่ว่าสปีดก็ช่วยได้เยอะแล้วแหละออกพระคุมคลิมาก่อนเลยเนาะน่าจะขึ้นเป็นตัวสเต็กกิฟต์มาก่อนนะอาลีขึ้นเป็นบนแทนนะครับว่าน่าจะไปรับเวฟแล้วก็น่าจะกลับYou got control over mid, where you can start to move over towards this dragon. Just start to disrupt GAM, who had control. โอ้ดิฟเฟอเรนต์นะครับเทียบกับเริ่มลงแล้วนะ LLL จะเริ่มได้โกขึ้นเรื่อยๆนะครับโดนชามกับโดนสกิล1 ชุดแต่ว่ายังสกิลเดียวดิไม่ชุดดิยังไม่ได้กดโดนลูกไฟดาเมจยังไม่ได้แรงตัวอาริยังไม่ได้ของชิ้นเลยนะครับแล้วก็ยังตามอยู่ด้วยนะตามอารีนาอยู่ชิ้นนึงครึ่งชิ้นด้วย I think at the moment Loud would like to try and set up for this rift out and again have GAM respond to them. But the biggest problem that they have right now is like Tino's actually kind of a little bit behind. Would love to try and finish off his Luden's Echo before he gets in towards this next fight. ยังไม่มีของเลยใช่ยังไม่มีของเลยมีเลนล่างเท่านั้นแหละครับตัวบอทเลนที่ได้ของคนละชิ้นละแต่เลนกลางรู้สึกจะซื้อของแยกไปนิดหน่อยเท่านั้นเพราะว่าเขาออกรองเท้าก่อนนะอาริออกรองเท้ามาก่อนนะครับส่วนตัวโอเอน่าออกคาถาเล็กมาก่อนก็เลยจะดูเหมือนของไม่ค่อยนั่นโอเคมังกรแคนเซิลนะครับโดนแคนเซิลไป1 รอบมังกรตัวต่อไปเป็นมังกรดินนะเกิดแล้วนะครับมังกรดินเกิดแล้วแต่ยังไม่มีคนไปเอาเลยตัวลิฟต์ได้การปล่อยนะครับที่เลนกลางคิดว่าน่าจะได้เพลย์น่าจะได้เพลย์ครับคุณน่าจะพุ่งทันโอเคได้เพลย์ไปเพลย์เข้าป่าล้วนๆเพลย์เข้าป่าอย่างเดียวเลยไม่มีเข้า ADC สักตัวสักนิดนึงหลงอ๋อเร็วมันโดดได้เร็วโดดข้ามคือได้เดินเหยียบบอร์ดอยู่นะน็อกเกิลเหยียบเขาบอร์ดอยู่นะโอเคครับเลนบนน่าจะเก็บสักเพจถึงหน้ายังไม่น่ารีบกลับยิงเช็คไปโดนตัวราคานะครับโอเคมังกรดินถูกเปิดแล้วก็คงปล่อยเหมือนเดิมน่าจะปล่อยละรีเซ็ตแล้วรีเซ็ตอีกแล้วนะ
โอ้แฟดอย่างนี้นะครับเมื่อกี้กดอันติรวบแล้วแต่แฟดนี้โดนยกโดนทีบแล้วก็ตายเลยนะครับตัวรีซินเข้าไปเตะแล้วก็ฆ่าได้โอ้เลนตันยืนอยู่กลางวงแต่ยังทนได้น้าเมจยังไม่พอโดนบีบออกข้างนอกนะครับ LLL บีบตัวเกมออกนอกก็จะได้โอ้แฟดทางแต่อีกฝั่งก็แฟดทันนะครับแฟดหนีออกไปทันเนาะโอเคครับอีกฝั่งกลับหมดแล้วน่าจะเปิดมังกรแล้วเกมเปิดมังกรครับเปิดมังกรดินไปก่อนเลยเลือดค่อนข้างโอเคยกเว้นเลตันนะเอาละLL มาแล้วครับ LL เข้ามาจากข้างบนทีเรื่อยๆกดปิดไฟเข้ามาเฟียไม่ทันเชื่อมเฟียแล้วแต่เฟียไม่ทันนะครับรีซินโดนอยู่กลางต้องแฝงออกไม่งั้นตายทามใส่คุณสติได้แต่1 2 3ไม่ตายดาเมจไม่ถึงนะดาเมจยิงไม่เข้าเลยให้สายยิงดาเมจไม่เข้าเลยนอกจากท็อปปฏิน็อกเทิร์นเข้ามาเฟียแต่ยืนไม่ได้ตายครับเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อย่าเข้าโอเคมังกรให้เสียให้กับ LL เนาะเพราะว่าเขารีดาเมจได้เยอะกว่าโอ้โหดูเลนคอมมานี่ล่อไปพันนึงเลยเหรอเยอะไปเปล่าพันหนึ่งนี่ของครึ่งชิ้นเลยของชิ้นกลางๆชิ้นเลยนะเยอะไปเปล่าก็เป็น20ตัวมินเนี่ยนกับ2คิวเนาะดิซินยังไม่กลับนะได้ของอย่างเดียวนี่เลนอันนี้คือรีเพย์ไฟเมื่อกี้นะครับตัวรีฟินเข้าไปเตะแล้วก็ตามเข้าไปกันหมดแต่ว่าอีกฝั่งแฟดหนีเลยคุณสตี้อยู่ตรงนั้นก็ใช้การขีดเข้ากำแพงแล้วก็ตีตามนะครับแต่ว่าสุดท้ายคุณสตี้ก็ไม่รอดเขาบอกว่าเขาใช้ติพุ่งผ่านกำแพงไปอีกฝั่งเนาะเพื่อออกให้ได้แล้วก็เลตันจะเข้าไปค้ำครับสุดท้ายก็ยืนได้ดาเมจเขาไม่ฝั่งไม่พอตอนนี้อันนี้คือไฟหน้ามังกรนะไฟหน้ามังกรเลยตัวเลตันต้องถอยครับเพราะว่าโดนเปียโดนอะไรถ้าเกิดถอยไม่ทันคือโดนเปียแล้วก็ตายเลยแล้วมังกรก็เสียให้เขานะครับเพราะว่าโพซิชั่นเสียไปหมดละกลายเป็นว่าตัว LL ครองหน้ามังกรหมดอันนี้ก็คือจะตามไปเก็บอาริให้ได้นะครับแต่ตัวน็อกเกิลยืนไม่ได้นะครับดาเมจมันหนาเกินแล้วก็ทีเดียวก็ตายเหมือนกันโดนชามด้วยแหละก็เลยขยับไม่ได้นี่คือเลนในป่าตัวเร็วเจอกันในป่าคิดว่าไม่น่ารอดนะอ้าวถอยคงกลัวว่าอีกฝั่งจะตามมาทันเพราะว่าใช้เวลาเยอะไปนะครับใช้เวลาเยอะไปในการฆ่าเร็วกลัวอีกฝ่ายมันจะตามทันแต่ที่ไม่มีนะก็เลยเลือกที่จะถอยก่อนเลยชามคือล็อกชามครับชามคือการยั่วยุอ่ะคือการยั่วยุให้เข้ามาให้เดินเข้ามาเทียงนี้ครับแต่ว่าตัวละครอีกฝ่ายจะขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเป็นระยะเวลาหนึ่งนั่นคือชามเงินดีดมาฝั่ง GAM ซะอย่างนั้นดีดมา 2,000 เฉยทั้งที่เมื่อกี้ก็เสียทั้งมังกรเนาะแต่ว่าอยู่จริงเงินดีดไปเฉยโซนิกเวฟโดนแต่เข้าไม่ได้นะครับดาเมจไม่ลดเลยนะเมื่อกี้โซนิกเวฟผมไม่รู้ว่าตัวน็อกเตอร์มันกดคิวการทันหรือเปล่าเพราะว่ามองไม่ทันpretty much full first items being coming out across the board for pretty much everybody. Wait to see now what the next big play will be. And it's just under 2 minutes until that dragon spawns. Getting cancelled, it's not going to be the biggest of priorities, and we'll see if these things get a little bit more creative. I will say though, this is a significantly better start from GAM. We kind of got to see them pushed over in the last game because Slater and Pala couldn't keep control of our bot side. Look at the difference. ตายาได้คาเคนมาก่อนนะครับไม่ออกเป็นของตัวมิตินะส่วนตัวไพซ่าออกตัวดาบมาก่อนเลย
struggled a little bit thanks to Robo in that last one, but at least GAM are actually fighting toe to toe with Loud. ซัพพอร์ตจะค่อนข้างเป็นสไตล์ที่ต่างกันนะครับเร็วคือตัวแทงและส่วนตัวราคาคือตัวทำจังหวะเนาะเข้าไปรวบได้นะครับโดนตีติดสตันต่อให้โดดก็ไม่รอดครับตามต่อนั่นเป็นตัวราคาครับโอเคลิฟต์เปิดกลางนะครับส่วนเลนบนก็กล้ามเนื้อต่อยกันช่างหัวมันไม่ตายอยู่แล้วไอ้2ตัวนั้นน่ะตัวนั้นหาคนตายยากโอเคลิฟต์ชน1ครั้งชนได้2ครั้งนะครับถือว่าคุ้มได้เลยนะถ้าไม่โอเคชน2ครั้งคุ้มมากโดนทำไมทำลายไปเลยตีก็ตามมาเรื่อยๆแต่คือตีกับตัวเล็กต้านตีกันสุดท้ายก็กล้ามเนื้ออยู่ดีไม่มีใครตายอยู่แล้ว Yeah, I mean, big move from GAM to get that everything that they needed there. I will say, overextending just a smidge, where in that situation you could have just backed off, set yourselves up the dragon, and you would have been in a great spot. But this is just ไม่รู้เนี่ยโดนโอ้โดนรวบโดนเข้าโดนแฟดแล้วก็ตามไปสุดท้ายก็ต่อให้อันติเราไม่รอดอันติของตัวไซย่าจะหลบทุกอย่างนะครับหลบทุกอย่างหลบทุกดาเมจเลยแต่ว่าอย่างว่าลงมาก็ตายอยู่ดี This is where you want to try and keep this pressure up as GAM. Yeah, you really want to try and keep your foot down on the pedal, get that momentum going for yourself, and get yourself back into the series. Because after game 1, I don't think a lot of people would have been, too much of a hard time if they said, look, this is allowed 2-0, but really good bounce back here by GAM and to kind of completely change up their draft and priorities to make sure they aren't just going to get, bombed out again. Yeah, we'll see Razbog be picking up his shoe. มังกรตัวต่อไปนะครับผมเป็นเทคใช่ไหม Levi in a good position. Keep your eyes on Pallet. Actually going to come back over the wall. I thought he was going to try and keep that position. Yeah, you got TP wards available. Kiaya kind of เล็กตัน TP แฝงหลังครับผมกำลังจะเข้ามาแต่ว่าโดนใส่เขาก่อนเขาหันไปใส่เล็กตัน2ตัวเลยเนาะว่าขาดจะฆ่าให้ได้นะครับแต่ว่าเล็กตันถึกเกินด้วยการกวนตีนะต้องใช้3ตัวถึงจะฆ่าเล็กตันได้กลายเป็นว่าตอนข้างหน้าก็เสียมังกรไปเลยนะครับแต่ว่าก็คุณสติก็จะค่อนข้างแข็งอยู่สุดท้ายตัวรีซิตต้องติดสติทิ้งไม่งั้นก็ฆ่าไม่ได้นะครับ Yeah, Loud though, they're trying to see if they can maybe move into position here to just keep them pushed out. เสียเลตัน1ตัวเพื่อมังกรถือว่าคุ้มอยู่โอเคอาริลงครับอยากได้เวฟสุดท้ายอยากได้เวฟอีกแล้วอยากได้มินิ1เวฟนะครับแลกไปเลย1ชีวิตนะครับ Yeah, nice job coming through from Loud to find that pick. Even now they get to kind of right the wrongs of the lanes a little bit, push in top, get control over this mid lane as well. หิวเงินมาใกล้เลยหิวเงินเราได้200แต่ว่าอีกฝั่งก็ได้ไปเลย300มันเป็นเรื่องปกติของพวก AD AP อะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดมีจังหวะให้ฟาร์มก็ฟาร์มแต่ว่าบางทีก็เราก็บอกไม่ได้นะว่ามีใครอยู่บ้างป้อมล่างน่าจะเสียไปแล้วเนาะโอเคการก็เคลียร์เวฟง่ายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแค่พุ่งแล้วก็ฟันแล้วก็พุ่งม้วนจบตัวเร็วเดินกับรีซินค่อนข้างบ่อยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นคอมโบเมื่อกี้เราน่าจะเห็นอีกหลายรอบนะคอมโบเมื่อกี้เราน่าจะเห็นอีกหลายรอบก็คือตัวรีซินแปะซูนิเวฟหรือว่าถ้าให้เร็วเข้าก่อนก็คือเร็วกระโดดเข้าไปรวบแล้วจากนั้นพอรวบเสร็จก็จะติดสตันนิดรีซินก็จะแปะซูนิเวฟโดนจากนั้นก็ตามด้วยดาเมจทั้งหลายแหล่ตายไปเลยแล้วก็จะเห็นคอมโบนี้กระดิ่งค่อนข้างเยอะโอเคเฮกเฟดเข้าไปครับแต่ไม่ได้ช่วยเลยนะก็อย่างว่านะตัวเร็วตัวแบบนั้นมันโดดหนีได้มันแทงได้เข้าไปก็ไม่เป็นไรด้านล่างก็ไม่ต้องไปดูมันจะมีไฟใหญ่ๆไม่ต้องไปดูคอนเคสบาลอนนะครับผมกำลังเคลียร์วอร์ดเดี๋ยวบาลอนให้สว่างพร้อมทั้งตัดวอร์ดของอีกฝั่งด้วยเนาะเกมเร็วหาจังหวะนะครับแต่ว่าอีกฝั่งน่าจะเดินเข้าไปแล้วแต่ว่าโอ้ไม่จะเตะผิดตัวอ้าวโดนชามตัวใครใส่ตัวน่าโดนชามเล็กตันเข้าหลังสุดแล้วไม่มีใครฆ่ามันได้เลยครับไม่มีใครยิงค้ำมันเล็กตันได้สักตัวเลย
ตายหมดครับผมรอดตัวเดียวคือโอริน่ารอดตัวเดียวด้วยเลือดแบบปิ่มๆด้วยเจอไฟแบบเซอร์ไพรส์อ่ะพอเซอร์ไพรส์แบบอย่างนี้ก็คือแบบตายเลย Find the kills and they'll get the Baron. 5v5 and they came out with 4 for none. They'll get the Baron, they'll get all the jungle camps, they got the mid-tier เสียบาลอนนะครับนี่เสียบาลอนแน่ๆนะยิ่งมีตัวเบิร์ดอย่างตัวไคซ่าด้วยนะแต่คลาสสิกมันเร็วอยู่แล้วล่ะเรียบร้อยครับทำไมปล่อยลีหลุดจะบอกว่าหลุดก็ไม่เชิงเพราะว่าโดนแปะตัวอะไรไปแล้วอ่ะแต่เนี่ยตัวราคาเดินไปโดนชามอาลีอะครับแล้วตายเลยแล้วก็ด้านหลังก็อย่างว่าครับเลตันเดินค้ำทุกคนที่มีสุดท้ายก็เลนหน้าก็จะละลายไปกับด้วยไคซ่าอันนี้เลตันน่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราแล้วครับเพราะว่าเลตันเข้าไฟทีไรอีกฝั่งคือถอยอย่างเดียวแล้วต่อให้หันไปเก็บเลตันก่อนอย่างน้อยก็ต้องใช้3ตัวขึ้นไปถึงจะเก็บเลตันได้แล้วก็ใช้เวลานานด้วยน่าจะเป็นปัญหาอีกฝั่งผิดกับตัวคุณสันติเนาะคุณสันติต่อให้ทำได้แต่ไม่มีดาเมจอ่ะไม่มีดาเมจมากถึงขนาดฆ่าได้Realistically, we're just not in a position to try and fight right now. We have absolutely no vision. Let's see if we can try and get some of the standing out of the map, use some of these bounties like get top tower. ตามไปไม่ทันโอ้โหมันตามไม่ทันอยู่แล้วครับตัวเอน่าถอยอย่างเดียวจนเข้าป้อมในสุดไปแล้วอ่ะแล้วมันตามเข้าป้อมในสุดไม่ได้ครับเพราะว่าป้อมกลางยังมีอยู่นะถ้าป้อมกลางมีอยู่ป้อมในยังตีไม่ได้ก็มันเข้าไปก็เท่านั้นแปดตัวนี้เวฟโดนแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับต้องถอยเนาะแปดเข้าทุบแล้วก็เตะเข้าป้อมเหมือนเดิมนะครับคอมโบพื้นฐานนะเรียบร้อยใครสาบไปเลยถึงตัวเร็วโดนป้อมตี2 ครั้งตายไปเลยครับจากนั้นตามไปเรื่อยเลยโอ้เสียดายอ่ะใครสาบคุณสันติพุ่งเข้าไปไม่ทันอาลีอยู่แล้วครับอาลีใช้อติวิ่งหนีอย่างเดียวละโอเคมังกรเสียมาตายตอนนี้มังกรเสียด้วยเนาะใครจะเดินล้ำไปนิดนึงหรือเปล่าต้องบอกว่าใครจะเดินล้ำก็ไม่ได้เพราะว่าใครจะก็คือตีป้อมแล้วโดนคุณสติทั้งแฟดทั้งพุ่งมาทุบแล้วก็ดันกลับเข้าป้อมจากนั้นก็ตายเลยดูครับใครจะยืนอยู่ยิงเฉยๆนะแต่โดนแฟดแล้วก็เล็งนะครับโดนทุบโดนพุ่งเตะกลับเข้าป้อมนะตัวเร็วพยายามช่วยนะครับโดนป้อมตีไป2-3 ที่ตายเลยก็ช่วยไม่ได้นะโดนป้อมตีอย่างนั้นนะจากนั้นก็ที่เหลือก็เพ่นอย่างเดียวแล้วครับถอยยาวๆโดยไม่สนอะไรแล้วอันนี้ชมคุณสันตินะครับเพราะว่าเขาเลือกดีจริงๆนะเลือกตัวดีจริงๆคือแบบไม่ทุกไฟนะครับแต่ว่าทุกตัวจับตายตัวหนึ่งและจับตายตัวที่ดีที่สุดอย่างตัวไคซ่าด้วยเพราะตัวไคซ่าตายคนอื่นต้องถอยแล้วอ่ะแล้วเร็วพยายามเข้าไปช่วยไคซ่าแต่ว่าสุดท้ายก็โดนซีถอยออกมาไม่ได้เหมือนกันนะก็ตายไปพร้อมกันแต่ในป้อมโดนป้อมยิงไปเท่าไหร่วะป้อมกลางรู้สึกจะ200 ต่อนัดป่ะ200 หรือ 300 ต่อนัดเนี่ยแหละ 20 minutes is where they start to come alive. They have these moments where they can find a pick. They'll play off good wave states. They'll find some way to slow down the game and get back into it. And Robo with that play did exactly that. ใครเปิดไฟก่อนคุณนุ้ยก็ชนะครับเพราะคุณเปิดไฟก่อนคือฆ่าได้ตัวหนึ่งจังหวะฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วจากนั้นคุณก็ชนะไฟปัญหาคือจะจับใครได้ก่อนเท่านั้นแหละเพราะอย่างลีซินก็จะจับตัวระยะให้ได้เนาะตัว AD ให้ได้เนาะไม่ว่าใครก็อยากจะจับตัว AD ของอีกฝั่งให้ได้general kind of game-changing buffs he gets from some of these items like the Gargoyle Stoneplate. Yeah, I mean at this stage มันเป็นเกมแนวนี้อยู่แล้วครับพลาดไม่ได้จริงแล้วยิ่งเข้า30 นาทีแล้วยิ่งพลาดไม่ได้เลยพอ30 นาทีแล้วนี่ก็คือแบบพลาดไม่ได้แล้วถ้าพลาดก็คือเสียเยอะกว่าจะกลับมาก็คงรออีก
โอ้ดักเหรอแต่ว่าเห็นนะครับเห็นวิชั่นถอยเจอคุณสันติตามถอยจับตัวอื่นไม่ได้อาลีน่าจะโดนล้อมอาลีโดนล้อมไหมไม่ล้อมครับอีกฝั่งมาช่วยทันนะอีกฝั่งมาซ้อนทันนะเลยดูเหมือนไม่โดนล้อมเร็วนี่เริ่มถึงแล้วนะตีเริ่มไม่ลดเลยตีเริ่มไม่ลดละตัวเร็วนี่เริ่มถึงซัพพอร์ตแท้ๆแต่โคตรสุดGotta be careful of the damage that's kind of being shoved into him, but for now, it is definitely a much tighter game here for GAM than they probably would have liked, considering how well they were working in that mid game. เกียร์วาดนะครับผัดเป็นเกียร์วาดเกียร์วิชั่นนายเอามาเดี๋ยววิชั่นเราเอาไปแค่เกียร์กันไปเรื่อยๆ draw loud into the mid lane and then establish all our vision. Try and see if we can get all that set up and clear out some of the opportunities Loud have had to defend their own jungle, but we're just not quite seeing that. They're trying to ผมเห็นสกอร์วาดฝั่งของสกอร์วาดของพวกเขาแล้วแต่ละตัว50 40 50ซัพพอร์ต100ทำไมพอผมเล่นเองซัพพอร์ตแม่งวาดแค่10วะบางทีแม่งไม่วาดเลยผมละเซ็งเลยเกมนี้วาดสำคัญนะครับเกมโมบ้าหลายๆเกมทุกเกมเกมโมบ้าทุกเกมวาดสำคัญที่สุดเนาะวิชั่นสำคัญที่สุดก็คือเราสามารถรู้ว่าอีกฝ่ายไปไหนไปทำอะไรแล้วก็อีกฝ่ายอยู่ที่ไหนบ้างมันสำคัญที่สุดแต่ว่าก็อย่างว่าเราก็บังคับคนอื่นไม่ได้ถ้าเราทำเท่าที่เราทำได้ท็อปเลนจะวาดน้อยที่สุดในเกมไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ซัพพอร์ตที่วาดน้อยที่สุดในเกมเนี่ยอันนั้นแปลกมีคนหลงแต่ว่าซัพพอร์ตตัวคุณสันติโดนยิงโดนนวดนิดหน่อยโอ้ไอ้สายยังไม่พร้อมขึ้นก็เท่านั้นยืนได้ทำอะไรรูดไปทีเดียวเลยต้านลดไป200ได้ก็อย่างว่านะเขากดสกิลทีเดียวเลือดเขาก็กลับคืนมาละโอ้โดนเตะนะครับง่าโดนเลยแต่ว่าเขายังได้ด้านหลังซ้ายอาลีโดนเลงกาโดนเลงคืนนะโดนเคาน์เตอร์นะครับส่วนเข้าหาใครสะไม่ได้ครับเข้าหาใครสะไม่ได้ทั้งลีซินทั้งเร็วเข้าหาใครสะไม่ได้เลยสุดท้ายก็เลยโดนเร็วโดนใครสะเผาทีเดียวหลับไปเลยเอ็กตันด้วยเอ็กตันเข้าหาไคสะไม่ได้นะไคสะโดนทั้งโดนเตะทั้งโดนโซนิกเวฟโดนอินเซกมูฟเข้ามาแล้วแท้ๆแต่สุดท้ายก็ยังตามไม่ได้โอ้ลิซินโดนเปี้ยไม่โดนยังเกาะออกไปทันนะเกาะวอลไปทันลิซินอินเซกมูฟสวยมากแต่ว่าดาเมจเพื่อนเข้าไม่ทันนะครับตัวไคสะถอยออกไปได้เนาะตัวซาย่าถอยออกไปทันพอตัวซาย่าถอยออกไปทันปุ๊บคราวนี้ดาเมจทุกอย่างก็โปรเทคซาย่าและดาเมจทุกอย่างก็ระเบิดตู้มดูเลนล่างคือน็อกเซิลไปหาอาลีนะครับเพราะงั้นเราดูข้างบนกันตัวโดนอินเซกมูฟหน้าโดนอินเซกมูฟโดนทั้งแช่ด้วยเกียวฟอสแต่เราทำอะไรไม่ได้นะครับตัวซาย่าอยู่ข้างบนกำลังโดนเลนตันเล็งแต่ว่ากำลังซอยแล้วก็ซอยสุดท้ายตัวเร็วก็ตายไปด้วยเลยแล้วก็เสียบาลอนเรียบร้อยโอ้ยหน้าไม่ตายด้วยใช่ซอยไม่หยุดซอยจะต้องร้องขอชีวิตเลยยืนฟรีแต่ว่าบอกว่าฟรีก็ไม่ได้ต้องบอกว่ามันเข้าไม่ถึงตัวเล็กตั้นกับตัวเร็วเข้าไม่ถึงครับโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตายเลยขยับไม่ได้โอเคโดนแฟงหลังครับมีคนโทรเลพอร์ตมาแฟงหลังนะตัวอาลิเข้ามาแฟงหลังครับคิดว่าน่าจะมาตามแต่ว่าโดนปิดไฟก่อนจนมองไม่เห็นต้องถอยมาตลอดอาลิโดนเล็งครับแต่ว่าถอยไปทันด้วยสปีดเลนรัสนะคืออันติของอาลินะครับอันติของอาลิสปีดเลนรัสถอยได้มี2สเต็กแต่ว่าตามได้แต่ว่าไม่น่าถึงตามไม่ทันละ
โอเคจะแฝงหลังอีกรอบครับลีซินก็จะยืนอยู่ข้างหลังจะแฝงหลังอีกรอบแล้วก็จะเริ่มอ้อมแล้วเริ่มอ้อมเข้ามาแล้วครับตัวโอเลน่าอยู่ข้างหลังสุดแต่ว่ายังทันนะตัวเฮ้ยไลตันวาร์ปมาโอเลน่ารวบ2แต่ว่าดาเมจหาเข้าโอเลน่าไม่ถึงถอยได้ตัวไลตันตายซอนย่าครับตัวซอนย่าตายก่อนแล้วคุณสตีเก็บตัวไคซ่าได้วิ่งแล้วตายเดี๋ยวมึงโดนป้อมตีตายโอเคเลี้ยวขัดตัวคุณสตินะครับคิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วแหละโอ้ยรอดเว้ยอ๋อป้อมโอเคมารอดครับผมคิดว่าน่าจะจบเกมนี้แล้วแหละน่าจะได้เข้าเกมที่2แล้วเพราะว่าตายกัน3ตัวนะ120 วิเชียวนะแต่เลือดก็เหลือไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่คิดว่าน่าจะได้ป้อมนี้แล้วก็กลับแล้วครับคิดว่าน่าจะได้ต่อกันอีกไปนะโดนเล็กตันเข้าไปจะล้วงข้างหลังล้วงโอเลน่าครับแต่ว่าโอเลน่าไม่ตายแต่ว่าข้างหน้าตายแทนเลือดน้อยกันทุกคนตัวราคาตายไปเรียบร้อยแล้วสติก็ตายนะครับก็อย่างว่าเลือดน้อยกันหมดละเพราะว่าทุกคนเลือดน้อยแต่ว่าไม่ยอมถอยนะอันนี้โดนเลตันแฝงหลังนะครับเทเลพอร์ตยัดหลังเนาะตัวเอน่าโดนรวบแต่ว่าใช้ตัวอติเพื่อรวบนะครับถอยออกไปไกลเกินจนเลตันตัวลิซินไม่คิดจะตามต่อแต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นว่าโดนนวดเรื่อยๆด้วยโอเลน่านะเลตันพยายามจะไปเก็บโอเลน่าอีกรอบนะครับแต่สุดท้ายก็เขาหนีก็ได้นะคู่นะราคาแฟดข้ามกำแพงก็เลยตามไปไม่ได้นะครับเลตันก็ตายตามลิซินก็ตายตามอันนี้ต้องบอกว่าหิวมากไปอ่ะต้องบอกว่าเสี่ยงมากไปตัวคุณสติโดนป้อมตีไป2 รอบเลยนะรอบนี้รอบที่3ด้วยสุดท้ายก็ตายโดนเลตันปั่นทีเดียวชัดดาว900บวก350โอ้โหแล้วได้อีก350เลตันได้ไป 3,000เนี่ยได้ไปเกือบประมาณ 2,700 ด้วยไฟเมื่อกี้ไฟเดียวโดนชามคุณสติโดนชามแต่อย่างว่าทำอะไรไปก็เท่านั้นดูเลือดดิโคตรหนาเงิน LLL นำซะแล้วอยู่ดีเลย L ก็ดีดมานำเนาะพอได้บาลอนด้วยแหละfor GAM to deal with. They got top lane that's pushing in, mid control there for Loud. Like, yes, Loud will probably take the dragon, but to take the fight beforehand. They gotta throw something at it. You gotta throw something at it. The super minions are being dealt with by Kiaya, but look at that drop. Oh my god. And the win probability powered by AWS, and that's the thing. It's probability, so it's just kind of มันประมาณนี้แหละครับเกม L มันประมาณนี้ถึงประมาณนี้แหละก็จะ It's just so difficult for them to หรือจะค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็เร็วค่อนข้างเร็วนะแต่ว่าเกม L บนคอมบน PC ก็จะประมาณนี้แหละถ้าเกิดมันตึงมันยากก็จะหลายๆรอบหน่อยเสียดายที่ไม่ยอมกลับกันตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าเลือดไม่เหลือแล้วทุกคนไม่เหลือเลือดแล้วแท้ๆแต่ก็ยังจะเข้าไปโคตรหนาโคตรถึกลีซินโอ้สเตลมังกรได้ขโมยมังกรได้ว้ายยอดโอ้ยขโมยมังกรได้เกมแรกครั้งแรกของโวโอ้โหภาคมันดีผมเนี่ยจะคอแตกเลยเนี่ยเกมเดียวรู้สึกตัวเองเหนื่อยแล้วเนี่ยเกมเดียวเนี่ยเดี๋ยวนะนี่เกม2เหรอเขาแข่งรอบ2แล้วเหรอแสดงว่าเขาแข่งเลยใช่ไหมไม่ได้แข่งต่อใช่ไหมอ๋อเขาแข่งเลยแล้วผมอันนึงแหละเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยต่อย10 seconds still on Levi, which means mid lane tower is going to fall. ก็คุณสติค่อนข้างถึกนะครับด้วยออกของเกราะ4ชิ้นนะเกราะ4ชิ้นรวมรองเท้าอีกเป็นอีกชิ้นก็เป็น5ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะถึกต่างจากตัวเล็กตันส่วนใหญ่จะออกเป็นสายดาเมจจริงๆดาเมจด้วยนะพี่กาคุณสันติที่ออกเป็นแทงล้วนไปเลยเพราะว่าความสามารถของพี่แกคือตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่ละ
เพราะงั้นต่อให้พี่แกออกก่อนลุงพี่แกก็แรงอยู่แล้ว They have to try and find something. There has to be something from them there. Red Bull Baron power play coming in for Loud, but it's gonna be so tough. You can even see now just how difficult it is for Kiai to deal with these super like Renekton just doesn't really function that well in the late game. I mean, แปลว่าถ้าเกิด LLL ชนะเกมนี้ก็ปิดไลฟ์นอนใช่ไหมเดี๋ยวต้องขอโทษนะเดี๋ยวเพราะว่าผมไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะดูยาวไปเลยผมมีธุระด้วยแหละเพราะว่าผมมีธุระตอน4 โมงเนาะก็เลยแบบไม่ได้มาภาคเกมแรกของ LLL นะครับเป็น GAM กับ LLL นะไม่ได้ภาคเกมแรกนะขออภัยด้วยเนาะDon't let that opportunity to really happen, and it feels like it has to be on Levi to maybe look for this like miracle kick to set things up. But มังกรตัวที่4ของทุกทีมนะครับกำลังจะเกิดภายใน2 นาที 30 วิส่วนตัวบาลอนเหลือนาทีเดียวก็จะหมดแล้วนะครับ LL ได้เงินไป 1,400 นะได้เงินไป 1,400 จากการได้บาลอนเนาะคุณสันติเดินกลางวงเลยแบบไม่สนเลยโอ้โหเมื่อกี้ตีพล็อกของตัวอาร์เมนนะครับตัวแรงต้าหรือแฝงหลังตามฟอร์มแต่ว่าถูกจับได้ก่อนสุดท้ายก็โดนโถมใส่แล้วโดนยกโดนตีแล้วก็ตายเนาะโอ้ชัดดาวซาย่าชัดดาวนี่ได้เงินไปเยอะโคตรโดนเกลฟอร์ดสันติยืนแบบโคตรงานยืนแบบยืนแท้งเลยอ่ะอันนี้คือแท้งแบบแท้งธรรมชาติจริงๆแท้งของจริงนะต่างจากพวกแท้งดาเมจสายดาเมจอย่างดาเลียสหรืออะไรพวกนี้เลมเบิลเทนเน่นหรืออะไรพวกนี้ครับอันนี้คือแท้งของแท้นะคุณสันติคือแท้งของแท้นะคือแบบไม่เข้าอ่ะ2 เลนครับผม2 เลนเป็นซุปเปอร์มินิ2 เลนด้วยนะอะไรคือเทเลพอร์ตตัวโอเอน่าเทเลพอร์ตมานะครับตัวสติกลับแล้วก็เทเลพอร์ตกลับมาอีกรอบนะยังเร็วเลยนะครับเพื่อซื้อของแล้วก็ข้างบนโดนตีวีซินกำลังจะอินเซกมูฟใส่ตัวสัญญานะครับแต่สุดท้ายตัวสัญญากวนตีหลบก็เลยไม่ได้นะด้านล่างก็เลยโดนรัวๆนะครับสุดท้ายก็ตายแพ้เล็กตันเพิ่งเกิดแต่ทำอะไรไม่ได้ไฟสุดท้ายผมพากไม่ทันเพราะว่าผมกำลังอึ้งอยู่นะครับเพราะว่าตัวลิซินเตะโซนิกเวฟโดนแล้วกำลังจะอินเซกมูฟพุ่งเข้ามาแฟดแล้วก็อินเซกมูฟเตะซาย่าเข้าป้อมนะครับแต่ว่าซาย่ากดอันติหลบได้เนาะก็เลยกลายเป็นว่าเสียจังหวะไปเลยข้างบนส่วนข้างล่างก็โดนคุณสติแทงไว้แทงป้อมกับไล่เก็บให้นะครับผมกลายเป็นว่าตัวดาเมจก็จะไล่เก็บเกี่ยวตัวไปเลยข้างบนก็เละข้างล่างก็เละสุดท้ายก็อย่างที่เห็นครับ GG easy ไม่ easy เนาะ GG ครับ GG good game 2-0 เนาะเป็นเกมที่ 2-0 อีกเกมหนึ่งแล้วนะ I mean they needed to try and play off of hey push a wave look for pick in jungle set up vision try and find these opportunities in and around objectives but they just never really gave themselves that chance try to cut corners สกอร์เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเขามีสรุปให้ครับมันผมเนี่ยแหละจะตายเดี๋ยวพรุ่งนี้สงสัยต้องวันนี้กี่คู่2 คู่ครับวันนี้มี2 คู่จบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีอีก2 คู่นะพรุ่งนี้เริ่มบ่าย 2เหมือนเดิมนะครับบ่าย 2เหมือนเดิม maybe they could do this maybe they could do that but it would always be kind of a shot in the dark or such or an upset not this time it feels different this time LLL เนาะ well it has to be different ทีมน้องใหม่ LLL อ่ะแต่ว่า GM ก็ไม่ได้เชิงเป็นทีมเก่านะเป็นทีมน้องใหม่เหมือนกันนะภาคมันผมจะตายเสียงแหบเลยมีคนอื่นมาช่วยด้วยเรื่องผมยังพอเงียบบ้างในจังหวะแต่ว่าพอมีคนอื่นช่วยที่ผมพูดรัวๆ I'm curious to see how this one's gonna go. It's gonna be an interesting one, but anyway, we're gonna send it over to Trevor Quickshot and Goldberg, or sorry, Trevor Quickshot. It's 3 people. โอเคไปเจอกันในกระดาษ Multiple personalities are taken over. แกรนด์เดกอรี่นะสุดท้าย LL ก็ชนะนะก็ทีมน้องใหม่ที่ค่อนข้างถามว่าโอเคไหมจังหวะหลายจังหวะค่อนข้างเสียแต่ว่าจังหวะหลายจังหวะก็ดีนะครับผมจังหวะก็ดีอยู่แต่บางจังหวะก็เสียบ้างก็ยังไม่ถึงขนาด perfect score แบบ perfect แบบตัว PSG นะถ้าเทียบกับ PSG ยัง perfect กว่านะครับเพราะว่าจังหวะคอมโบเขายังดีกว่าแต่ว่า
ก็อย่างว่าเราเกมนี้มันอยู่ที่ใครเก็บอะไรได้มากกว่าเท่านั้นแหละอันนี้เป็นเกมหนึ่งใช่ไหมเกมหนึ่งที่ผมไม่ได้ดูใช่ไหมแฟดแล้วก็เหมือนเดิมพุ่งนี่นิโก้นี่ควรโดนออโต้แบนโอ้โหยันป้อมเลยเหรอจริงแพนด้าคิวเกมแรกด้วย What the จริงแพนด้าคิวเกมแรกด้วยเหรอเฮ้ยผมเสียดายเลยที่ผมไม่ได้ดูอ่ะผมเสียดายเลยอ่ะผมไม่ได้ดูอ่ะส่วนด้านล่างก็อย่างที่เห็นครับคุณสติมันไล่เตะเรื่อยๆอยู่แล้วแรงด้วยเลือดของมันเองขนาดไม่มีดาเมจนะขนาดคุณสันติไม่ได้ออกดาเมจเลยนะไล่เก็บอาลีจากตัวไคซ่าได้อ่ะดูดิโอเคสรุปโดยรวมนะครับใช้เวลาไป39นาทีกับ36วิเนาะค่า11ตาย19 11 19 28กับ19 11 51เห็นไหมครับ LL มีแอสซิสต์เยอะกว่านะคือหมายความว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าไม่เกี่ยวกับคิวนะครับคิวเยอะกว่าก็เรื่องนึงแต่ว่าแอสซิสต์เขามากกว่าตัว GAM เกือบ2เท่าเลยนั่นหมายความว่าเวลาเกิดทีมไฟหรือเกิดฆ่ากันสักตัวเนี่ยทีมเขาจะมีส่วนร่วมในการฆ่านั้นเยอะมากหลายตัวเลยอะไรประมาณนี้คือถ้าจะให้เฉลี่ยครับค่า19แอสซิสต์51ถ้าจะให้เฉลี่ยคือเขาอย่างน้อยต้องสักการตายหนึ่งตัวของ GM ต้องมีแอสซิสต์เพิ่มอีก2คนนะแอสซิสต์เพิ่มอีก3คนเนี่ยเท่ากับว่าประมาณ4คนฆ่า1ครั้งก็4คนรวมกันกระทืบLet's talk a little bit about their approach to gameplay. Now they are going to drop down to the losers bracket, but I mean, Raz versus your expectations and your hopes. วันนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวอาจจะได้เจอกันวันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้ตอนช่วงบ่าย2ก็มาคู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคงตัดจบแล้วแหละI'm still really disappointed in how they are able, how they can't close games. วันนี้เร็ววันนี้เป็นโบ3ได้แท้แต่ว่า 2-0 ทั้ง2เกมเลยนะครับก็เลยเร็ว Because they need to recognize, okay, we have this advantage. ผมว่าเนโก้ยังไงก็ต้องออโต้แบนbecause we looked at เนโก้ยังไงคือออโต้แบนแน่ๆออโต้แบนแน่ๆก็คือยังไงต้องได้แบนรัวๆ That's something where they're just not on the same page or even see an angle on lethal. They don't have lethal at all if they don't have Trump. 2 ทุ่มครับถ้าตึงคือ2 ทุ่ม They use it at the same time. เอาจริงเกมตึงนะคุณโอโคยุเกมตึงเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ50-60 นาทีครับบางเกม60 นาทียังมีเลยนะในเวิลด์เก่าเกมบางเกมคือ70 นาทีก็มีนะครับถ้าจะถึงตอนนั้นก็คือแบบไม่รู้จะตึงไปไหนงานเกินใช่มันตึงเกินไงมันเหมาะคำว่าตึงจริงๆคือ60 นาทีมันตึงจริง Are we only pushing down one lane? Are we actually timing waves on 2 lanes so we can at least spread out the opponent? It's a lot of the same issues we saw in that game right there. บางทีเกมตึงๆก็คือแบบฆ่าได้แต่สุดท้ายก็ปิดไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับบางทีก็แบบฆ่าได้แต่ปิดไม่ได้บางทีก็อยากจะปิดแต่สุดท้ายก็ฆ่าไม่ได้อยู่ดีประมาณนี้พอฆ่าไม่ได้เขาไปรีกรุ๊ปใหม่ก็กลับมาไฟกันใหม่มาเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรกันใหม่แล้วก็นู่น60-70 นาทีแต่หลังๆไม่ค่อยมีนะหลังๆ60-70 นาทีไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าตั้งแต่มีมังกรตัวมหามังกรมาจะเริ่มไม่ค่อยมีนะครับเพราะมหามังกรมันแรงเกินมัน execute อีกฝ่ายได้เมื่ออีกฝ่ายมีเลือดเหลือแค่ 10% ปุ๊บมันก็มหามังกรมันก็จะ execute ฆ่าทันทีเลยและ 10% ของทีมไฟมันค่อนข้างเยอะนะแล้วเลยเวลาพอมีมหามังกรปุ๊บก็จะถ้ารอตึงก็คือแบบกันในบ้านอย่างเดียวยอมเสียทุกอย่างกันแต่ในบ้านHonestly, really great to see. Home field advantage in some ways, maybe. They feed off the energy of the crowd. โอเคถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้อาจจะเริ่มลงตัวกับอะไรหลายๆอย่างแต่ก็วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับฝึกภาคครั้งแรกด้วยถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ We've seen that constantly, so if they can treat that as a home stage advantage, then that's a plus. One last thing